สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชิฟฟ่อนเลมอนค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาขูดผิวเลมอนก่อนค่ะจะใช้เลมอน1ลูกนะคะนำไปทำความสะอาดแล้วก็นำมาขูดผิวเราก็จะได้เป็นผิวเลมอนแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำเลมอนไปผ่าครึ่งนะคะแล้วก็นำไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะน้ำเลมอนที่ได้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะส่วนหนึ่งเราจะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงและอีกส่วนหนึ่งเราจะนำไปตีไข่ขาวค่ะต่อไปเรามาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองค่ะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายน้ำเลมอนน้ำมันพืชนมสดและเกลือค่ะใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะนำแป้งเค้กและผงฟูร่อนลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะจากนั้นใส่ผิวเลมอนลงไปค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเมื่อเข้ากันดีเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำเลมอนค่ะต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปจากแบ่งใส่3ครั้งค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดและตีด้วยความเร็วระดับปานกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพอได้แบบนี้เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยแจ็คจะทยอยแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสมจำนวน3รอบค่ะแต่ละรอบเราก็จะใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมให้เข้ากันค่ะทำด้วยความเบามือแต่ก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะคะถ้าคนนานอาจจะทำให้เค้กยุบได้ค่ะในขั้นตอนสุดท้ายจะใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมนะคะจะได้เก็บรายละเอียดได้ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วขึ้นค่ะเมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีเราก็จะนำไปใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ปล่องนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8นิ้วหรือประมาณ20เซนค่ะใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อใส่เสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศหรือใช้ไม้สะอาดๆคนแบบนี้ก็ได้ค่ะจากนั้นก็ยกเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใส่ไฟบนล่างจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะไม่เปิดพัดลมนะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีค่ะทั้งนี้อย่าลืมวอร์มไฟกันก่อนนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็ยกออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะจะคว่ำไว้นะคะพอเค้กเย็นแล้วก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็นำไปตัดเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะเค้กชิฟฟ่อนเลมอนสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมเลมอนทำง่ายมากๆเลยค่ะใครชอบทานเค้กเปลือยๆแบบนี้ก็ลองทำเค้กชิฟฟ่อนเลมอนสูตรนี้ดูนะคะรับรองว่าทำง่ายไม่ยากค่ะทานคู่กับชาหรือกาแฟเป็นอาหารว่างก็ฟินเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ